ท่านผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะตามกันมาเป็นสัปดาห์แล้วก็คือกรณีพิพาทระหว่างสปก.นะคะแนวการจัดการปฏิรูปที่ดินแล้วก็มีทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยนะคะที่มีกรณีการสืบเนื่องจากว่ามันมีหมุดของสปก.เนี่ยไปปักอยู่ที่แนวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่วันนี้มีแถลงนะคะเป็นแถลงจากทางสำนักงานสปก.เป็นแถลงที่ลงวันที่1 มีนาคม 2567 แจกแจงเป็นข้อๆเลยนะคะโดยเริ่มอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ทำการเข้ารื้อถอนหมุดหลักฐานซึ่งเจ้าหน้าที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ภายใต้กฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมในท้องที่หมู่ที่ 10 บ้านเหวประก้างตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาที่แถลงข้อแรกก็คือที่ดินในบริเวณพิพาทเป็นที่ดินสปก.เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์เพื่อใช้ในการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมตามมาตรา 26 วงเล็บ 3 และมาตรา 36 ทวีแห่งพระราชบัญญัติปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม พุทธศักราช 2518 และพระราชบัญญัติกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินในท้องที่อำเภอสีคิ้วอำเภอโนนสูงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดินปีพุทธศักราช 2534 ซึ่งกรมแผนที่ทหารได้ตรวจสอบข้อมูลฟิลด์บุ๊กนะคะที่เป็นการบันทึกการรังวัดขอบเขตของกรมอุทยานเองตามมาตรฐานแผนที่และรังวัดสากลแล้ว2ก็คือที่ดินในบริเวณพิพาทตามข้อที่1นั้นสปก.ได้รับมาจากการนำที่ดินที่จำแนกออกจากเขาใหญ่เฉพาะพื้นที่ที่อยู่นอกเขตอุทยานและเขตป่าสงวนนะคะเนื้อที่ประมาณ 33,896 ไร่ตามที่ครม.มีมติไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2530 มอบให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมอันนี้เป็นไปตามข้อเสนอของกรรมการพัฒนาที่ดินครั้งที่ 6 2527 นะคะเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2527 ที่มีกรมป่าไม้เนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบงานอุทยานในขณะนั้นและสปก.ร่วมกันเป็นกรรมการพอเห็นว่าเป็นการสำรวจที่มีเรื่องที่ยุติได้แล้วเนี่ยก็ส่งมอบพื้นที่ให้มาดูข้อที่ 3 ค่ะสปก.มีอำนาจนำที่ดินเนื้อที่ประมาณ 30,000 กว่าไร่ที่ได้รับมอบมาข้างต้นนั้นนะคะรวมถึงที่ดินพิพาทมาจัดให้แก่เกษตรกรตามพระราชบัญญัติปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมโดยไม่มีประเด็นปัญหาเกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับการทับซ้อนของแผนที่ตามที่แสดงแนวเขตบริเวณพิพาทเอาไว้นะคะข้อที่ 4 ในกรณีที่ครม.มีนโยบายปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินตามโครงการของรัฐที่เรียกว่าวันแมปเพื่อให้ที่ดินสปก.ได้รับมาในบริเวณพิพาทนั้นไปอยู่ในเขตแนวอุทยานแห่งชาติทีนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องดำเนินการปรับปรุงกฎหมายในระดับพระราชบัญญัติและช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรผู้สุจริตซึ่งเสียสิทธิตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจากผลกระทบดังกล่าวให้เป็นไปตามมติครม.เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งก็เห็นชอบกันในแนวทางที่แก้ไขปัญหาผลกระทบที่จะเกิดกับประชาชนนะคะจากการไปปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐ 10 ข้อตามข้อเสนอต่อไปข้อที่ 5 ค่ะแนวทางการแก้ไขปัญหาคือสปก.เขายังคงยึดมั่นในหลักการว่าถ้าปรากฏข้อเท็จจริงใดๆว่ามีเจ้าหน้าที่สปก.ได้ดำเนินการรังวัดจัดที่ดินในพื้นที่ที่ยังมีสภาพป่าย่อมเป็นกรณีที่ไม่ชอบด้วยระเบียบและข้อตกลงอื่นๆที่เกี่ยวข้องซึ่งกรณีดังกล่าวนี้นะคะสปก.มีการแต่งตั้งกรรมการตรวจข้อเท็จจริงจนย้ายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ไปแล้วเพื่อให้มีความโปร่งใสและเป็นธรรมทีนี้ถ้าพบว่าเจ้าหน้าที่สปก.คนใดกระทำผิดหรือมีการจัดที่ดินโดยฝ่าฝืนกฎหมายที่ไม่ถูกต้องก่อความเสียหายจะดำเนินการตามกฎหมายทั้งทางแพ่งวินัยอาญาในทางกลับกันถ้าตรวจสอบว่าสปก.ดำเนินด้วยความชอบด้วยระเบียบและกฎหมายโดยกรณีสมควรที่เกษตรกรจะต้องได้รับการคุ้มครองสิทธินะคะก็โดยต่อไปเนี่ยไม่ควรจะมีหน่วยงานใดก็ตามอันหนึ่งสปก.จะยืนหยัดในหน้าที่ที่คุ้มครองสิทธิของเกษตรกรในการปฏิรูปที่ดินเพื่อให้เกษตรกรนั้นได้รับความเป็นธรรมตามเจตนารมณ์ของกฎหมายนะคะแล้วก็จะตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่สปก.ที่ปฏิบัติหน้าที่มิชอบเพื่อพิสูจน์ทราบทีนี้ถ้าพบการกระทำผิดย้ำว่าจะดำเนินตามกฎหมายโดยเคร่งครัดที่สุดค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะทางนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ได้เข้าไปประชุมกับคณะกรรมการวันแมปนะคะที่ก็จะให้ทางกรมแผนที่ทหารเนี่ย
ไปตรวจสอบนะคะเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ แล้วก็นายสุทินก็บอกว่ามีการประชุมเรื่องของที่ดินสปก.เขาใหญ่เหมือนกันนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือว่าจะให้คณะทำงานทั้งหมดทุกระดับเนี่ยทำให้จบภายใน2 เดือนนี้ หรือว่าช่วงต้นเดือนพฤษภาคมน่าจะได้ข้อสรุปเขาบอกว่าปัญหาที่ทับซ้อนกันระหว่างเขาใหญ่และเขตปฏิรูปที่ดินกรมแผนที่ทหารมีการตรวจสอบโดยใช้พระราชกฤษฎีกาดำเนินกำหนดเขตที่ดินป่าเขาใหญ่ให้เป็นอุทยานพศ 2505 ประกอบกับสมุดบันทึกการรังวัดและภาพถ่ายทางอากาศ ร่วมกับการปฏิบัติของชุดสำรวจ ซึ่งผลการตรวจสอบเป็นผลให้แปลงที่ดินของสปก.ไม่ทับซ้อนและอยู่นอกเขตเรียนเขาใหญ่คณะทหารทำถูกต้องตามหลักการและก็ได้รับการยืนยันจากผู้ชำนาญการว่าถูกต้องตามหลักการและได้รับการยอมรับนะคะอย่างไรก็ตามนายสุทินบอกว่าอยากจะให้ทำเป็นลักษณะแบบองค์กรจะได้ไม่ต้องชี้แจงเพียงคนเดียวการดำเนินการวันแมปจะแก้ไขปัญหาได้เยอะและการแก้ตามวันแมปก็เพื่อให้ได้ข้อยุติและก็จะเสนอต่อครม.ต่อไปนะคะมีการเน้นย้ำให้คณะกรรมการวันแมปว่าต่อไปเวลาลงพื้นที่ให้ลงเป็นองค์คณะก็จะมีหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมอุทยานกรมที่ดินกรมธนารักษ์กระทรวงมหาดไทยและกรมแผนที่ทหารโดยเป็นมติของคณะกรรมการวันแมปว่าการลงพิสูจน์แนวเขตพื้นที่อะไรก็แล้วแต่ให้ลงไปเป็นคณะเพื่อทำให้เกิดการยอมรับมากกว่านะคะทีนี้เนี่ยทางอนุกรรมการที่ต้องพิจารณาร่วมกันก็คือทั้งเรื่องชี้แนวเขตส่วนจะได้ข้อสรุปว่าเป็นของใครยังมีอนุกรรมการกฎหมายอนุกรรมการนโยบายที่จะพิจารณาทางวันแมปชี้ได้ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นแนวเขตอยู่ที่ไหนอย่างไรแต่จะบอกว่าเป็นของใครต้องให้เข้าอนุกฎหมายพิจารณาข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่างๆและที่สำคัญก็คือว่าอนุกรรมการนโยบายจะว่าอย่างไรดังนั้นนะคะคือเมื่อวานนี้ก็มีการคุยว่าทหารไปชี้หรือใครไปชี้แล้วจะจบนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ทีนี้กรณีที่มีกระแสว่ากรมแผนที่ทหารจะชงที่สปก.เขาใหญ่ให้กรมอุทยานเนี่ยอันนี้จริงไหมอย่างไรนายสุทินก็บอกว่ายังไม่เป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่ายังมีขั้นตอนโดยเมื่อกรมแผนที่ทหารได้ข้อสรุปก็จะเสนอชุดอนุกรรมการวันแมปและก็เสนอชุดอนุกรรมการอีกชุดหนึ่งและไปครม.ไม่ใช่เสนอมาที่ตนนะคะส่วนช่วง2 เดือนนี้จะทำให้เกิดความวุ่นวายไหมนายสุทินบอกว่าไม่น่าจะวุ่นวายถ้าเข้าใจระบบการทำงานคือถ้าจะจบไม่ใช่จบที่เจ้ากรมแผนที่ทหารแต่ว่าจะต้องผ่านอีก2 อนุกรรมการวันแมปผ่านกรรมการวันแมปชุดใหญ่ก่อนเข้าครม.นี่นะคะคืออันนี้ก็เป็นข้อมูลแล้วก็กรณีที่นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผอ.สำนักอุทยานแห่งชาติเนี่ยก็ยังคงลงพื้นที่เคลื่อนไหวนะตรงเนี้ยนักข่าวก็ถามว่าถ้ามันยังมีการทอดเวลาออกไปเนี่ยมันยังไม่จบหรือเปล่ายังจะเกิดประเด็นปัญหาอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคุณนายสุทินก็บอกว่าอยากจะให้อดทนแล้วก็รออีกนิดนึงเชื่อว่าจะมีข้อสรุปที่ดีนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะคะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ